เรากำลังเอาเงินเก็บทั้งชีวิตไปเดิมพันกับบริษัทที่ปั๊มตัวเลขสวยหรูบนหน้ากระดาษ แต่ไม่มีเงินสดจริงหลังบ้านอยู่หรือเปล่า ขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านครับ ภารกิจของทีมงานในวันนี้ คือการถอดรหัสกลยุทธ์ทางบัญชีจากเอกสารประวัติศาสตร์ เพื่อสร้างวินัยและตรรกะความปลอดภัยทางการเงินให้กับทุกท่านครับ สวัสดีค่ะ ถือเป็นหัวข้อที่ท้าทายและสำคัญมากนะคะ เพราะมหากาพย์ของอดีตดาวรุ่งอย่าง Enron เนี่ยเป็นบริษัทพลังงานที่เริ่มต้นจากการควบรวมกิจการในปี 1985 แล้วก็เปลี่ยนผ่านโมเดลธุรกิจจนเคยได้รับยกย่องว่าเป็นบริษัทที่มีนวัตกรรมสูงสุดถึง 6 ปีซ้อนเลยค่ะ ใช่ครับ จากหน้าฉากที่ดูยิ่งใหญ่ขนาดนั้น เอาล่ะ เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันครับ ตอนที่ผมดูข้อมูล สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือความแปลกประหลาดของระบบบัญชีที่ Enron ได้รับอนุมัติจาก SEC ในปี 1992 ที่ชื่อว่า Mark-to-Market Accounting หรือ MTM ค่ะ หลักการพื้นฐานของมันคืออะไรครับ ทำไมมันถึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของกลลวงเสกกำไรกลางอากาศได้ คืออย่างนี้นะคะ ในระบบบัญชีดั้งเดิมเนี่ย ธุรกิจจะบันทึกรายได้ก็ต่อเมื่อมีกระแสเงินสดเกิดขึ้นจริง หรือส่งมอบงานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ แต่ระบบ Mark to Market อนุญาตให้เราประเมินมูลค่าของสัญญาตามราคาตลาดณปัจจุบันค่ะ ซึ่งแทนที่ Enron จะบันทึกรายได้ตามจริง พวกเขากลับใช้วิธีประเมินมูลค่ากำไรล่วงหน้าที่คาดว่าจะได้ในอีก 10 หรือ 20 ปีข้างหน้า จากโมเดลคณิตศาสตร์ที่พวกเขานั่งคาดเดาเอาเองค่ะ โห เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าถ้าผมเพิ่งได้งานทำแล้วผมรีบบันทึกเงินเดือนล่วงหน้า 20 ปีมาเป็นทรัพย์สินของตัวเองในวันแรก เพื่อเอาตัวเลขนี้ไปยื่นกู้เงินซื้อบ้าน แบบนี้เลยเหรอครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ ใช่เลย คือพวกเขานำกำไรในจินตนาการนั้น มาบันทึกเป็นรายได้ของปีปัจจุบันทันทีตั้งแต่วันที่จดปากกาเซ็นสัญญาเลยค่ะ มันเผ็ดธรรมชาติของการทำธุรกิจมากเลยนะครับเนี่ย ขอยกตัวอย่างจากข้อเท็จจริงเลยนะคะ อย่างโปรเจกต์โรงไฟฟ้าดับโฮในประเทศอินเดียค่ะ โครงการนี้ในความเป็นจริงล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยขาดทุนมหาศาล แต่ในงบการเงินผู้บริหารกลับได้รับโบนัสก้อนโตจากกำไรกระดาษที่ถูกบันทึกไปล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว ทั้งที่บริษัทยังไม่ได้กระแสเงินสดกลับมาสัก$เดียวเลยค่ะ มันคือการทลายมายาคติเลยนะครับเนี่ยผู้ฟังหลายคนอาจจะหลงเชื่อตัวเลขกำไรเติบโตขอบบนในงบการเงิน โดยไม่ได้ดูงบกระแสเงินสดที่แท้จริง แล้วผมเห็นข้อมูลเรื่อง Merchant Model ด้วย อันนี้มันมาช่วยเร่งให้ตัวเลขรายได้ ดูโตระเบิดขึ้นไปอีกได้ยังไงครับ อธิบายง่ายๆ คือปกติเวลาเป็นนายหน้า เราจะบันทึกรายได้แค่เฉพาะค่าธรรมเนียมที่ได้รับใช่ไหมคะซึ่งเรียกว่า Agent Modelใช่ครับ ก็เหมือนเรากินหัวคิวนิดหน่อย แต่ Enron ใช้ Merchant Model ค่ะ คือพวกเขาบันทึกมูลค่าธุรกรรมรวมหรือ Gross Value เป็นรายได้บรรทัดบนสุดของตัวเองเลย สมมุติจับคู่ซื้อขายพลังงาน$100 ล้านได้ค่าธรรมเนียม1 ล้าน Enron จะบันทึกรายได้$100 ล้านเข้าบริษัทเลยค่ะ มันเลยทำให้รายได้ท็อปไลน์โตระเบิดแบบหลอกตาคนทั้ง Wall Street โอ้โห พอรายได้ตัวระเบิด หุ้นก็พุ่งทะยานใช่ไหมครับ แต่เมื่อโปรเจกต์จริงหลังบ้านเริ่มล้มสลาย และสัญญาที่เซ็นไว้ไม่ได้สร้างเงินสดจริง ลู่วิ่งแห่งการกู้ยืมเริ่มตามทัน พวกเขาเอาหนี้และผลขาดทุนมหาศาลไปซ่อนไว้ที่ไหน และนี่คือจุดที่เรื่องราวมีความน่าสนใจอย่างยิ่งครับ คือพอความจริงเริ่มไล่ล่า ขบวนการคนในที่นำโดยอดีต CFO อย่างแอนดรูว์ฟาสโตก็ได้สร้างเครือข่ายบริษัทลูกปลอกนอก หรือที่เรียกว่า Special Purpose Entities หรือ SPEs ขึ้นมาค่ะ บริษัทลูกที่ตั้งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์พิเศษ ใช่ค่ะ เขาตั้งขึ้นมามากกว่า 3,000 แห่งเลยนะคะ ภายใต้รหัสลับอย่าง Chuco JD LJM1 LJM2 แล้วก็ Raptors ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ปกติแล้วหนี้ของบริษัทลูกมันก็ต้องถูกจับมารวมในงบการเงินของบริษัทแม่ใช่ไหมครับทำไมเขาถึงซ่อนมันได้ ตรงนี้ล่ะค่ะที่เป็นช่องโหว่ทางกฎหมาย ในตอนนั้นมันมีกฎ 3% หรือ 3% Independent Equity Rule ค่ะ ซึ่งอนุญาตให้บริษัทแม่ไม่ต้องนำงบของ SPEs มารวม หากบริษัทลูกนั้นมีทุนอิสระจากภายนอกมาร่วมลงทุนอย่างน้อย 3% ค่ะ แค่ 3% เนี่ยนะครับ ใช่ค่ะ แค่ 3% Enron ก็เลยโยนสินทรัพย์ที่ด้อยค่า หุ้นเน่า แล้วก็หนี้สินที่มีดอกเบี้ยมูลค่ามหาศาล ออกไปซ่อนในบริษัทลูกเปลือกเปล่าเหล่านี้ เพื่อตบตาคนทั้งโลกค่ะ คือทำหน้างบการเงินรวมของบริษัทแม่ให้ดูสะอาด แล้วก็สะท้อนภาพส่วนของผู้ถือหุ้นที่แข็งแกร่ง เพื่อดึงดูดฟันโฟลจากสถาบันสินนะครับ
แล้วไอ้ทุนอิสระ 3% นั่นมันมีอยู่จริงไหมครับ ไม่มีอยู่จริงค่ะ อย่างกรณีที่ตั้งชูโคขึ้นมาเพื่อซื้อหุ้น JDI คืนจากกองทุนบำเหน็จบำนาญ CalPERS ในราคา$383 ล้าน เงินที่อ้างว่าเป็นทุนอิสระจริงๆแล้วมาจากเงินกู้ของธนาคาร Barclays ที่ Enron เป็นคนไปเซ็นค้ำประกันเองค่ะ อ้าว ถ้าอย่างนั้นขอตั้งข้อสังเกตนะครับ หากกองทุนสถาบันมองเห็นแต่หน้ากระดาษที่สะอาดสะอ้านจากการเอาหุ้นของบริษัทตัวเอง ไปค้ำประกันหนี้ของบริษัทลูก มันก็เหมือนการเอาขยะพิษไปทิ้งสวนหลังบ้านพื้นบ้านโดยที่เราเป็นเจ้าของที่ดินผืนนั้นแบบลับ ใช่เลยค่ะ ๆ แล้วเราก็จ่ายเงินซื้อที่ดินด้วยกระดาษโพสต์อิทที่เราเขียนมูลค่าขึ้นมาเองใช่หรือไม่ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ตรงเป๊ะเลยค่ะ และที่แย่กว่านั้นคือแอนดรูว์ ฟาสโตไปนั่งเป็นผู้บริหารในบริษัทลูกเหล่านี้เองด้วยนะคะ มันคือผลประโยชน์ทับซ้อนเต็มๆ เขาดึงเงินเข้ากระเป๋าตัวเองสบายๆ อย่างเช่น ดึงเงิน$19 ล้านจากดิว NatWest หรืออีก$30 ล้านจาก LJM ค่ะ ฟังแล้วขนลุกเลยครับ คำถามสำคัญคือ เมื่อมีการโยกย้ายหนี้ระดับ$1,000 ล้าน แผงกันชนที่ควรจะปลอดภัยที่สุด อย่างบริษัทตรวจสอบบัญชีระดับท็อป 5 ของโลก หายไปไหนครับ สิ่งที่น่าหลงไหลในประเด็นนี้คืออาร์เธอร์ แอนเดอร์สันซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีของ Enron ไม่ได้แค่ประมาทเลินเล่อนะคะ แต่ระบบมันพังทลายลงจากโครงสร้างผลประโยชน์ทับซ้อนเชิงระบบเลยค่ะ มันพังทลายยังไงครับ แบรนด์ระดับโลกขนาดนั้น ต้องย้อนไปดูนโยบายโควต้าภายในยุค 1970 ค่ะ ที่บังคับให้พาร์ทเนอร์ผู้สอบบัญชี ต้องทำยอดขายงานที่ปรึกษา หรือ consulting services ให้ได้ 2 เท่าของค่าสอบบัญชีค่ะ โห หมายความว่า ค่าสอบบัญชี 1 ส่วน ค่าที่ปรึกษาต้องได้ 2 ส่วน แบบนี้ผู้สอบก็กลายเป็นเซลส์แมนไปเลยสิครับ ใช่ค่ะ ลองดูกันสถิติปี 2000 นะคะ Enron จ่ายค่าสอบบัญชีให้ Andersen $25 ล้าน แต่จ่ายค่าที่ปรึกษาพ่วงไปด้วยถึง$27 ล้านค่ะ เม็ดเงินมหาศาลขนาดนี้ ใครจะกล้าทุบหม้อเข้าตัวเอง ถูกต้องค่ะ มันนำไปสู่การที่ผู้ตรวจสอบระดับสูงยอมหลับตาข้างเดียว ปลดพนักงานระดับล่างที่แกล้ตั้งคำถามถึงงบการเงิน และในท้ายที่สุดเมื่อเรื่องแดงขึ้นมา พวกเขาถึงขั้นทำลายเอกสารหลักฐานและอีเมลกว่า 30,000 ฉบับ เพื่อขัดขวางการทำงานของ SEC ค่ะ พังพินาศเท่าระบบเลยนะครับเนี่ย แล้วจุดจบของเรื่องนี้เป็นยังไงครับ เมื่อลู่วิ่งมันหยุดลง ถ้าเราเชื่อมโยงภาพใหญ่นะคะ เมื่อฟองสบู่แตกในเดือนธันวาคม 2001 ราคาหุ้นที่เคยสูงกว่า$90 ดิ่งเหวเหลือ$0ในพริบตาเลยค่ะ โอ้โห จาก 90 เหลือ 0 ใช่ค่ะ และที่น่าสลดใจคือโศกนาฏกรรมนี้ตกอยู่กับพนักงานทั่วไปค่ะ พนักงาน Enron จำนวนมากนำเงินออมเกษียณในพอร์ตโฟล 1K ไปกระจุกตัวอยู่ในหุ้นบริษัทตัวเอง ซึ่งเราเรียกว่าภาวะ under diversification ค่ะ คือไม่ได้กระจายความเสี่ยงเลย ใช่ค่ะทำให้เงินเก็บทั้งชีวิตสูญสลายไปพร้อมกับบริษัทเลย วิกฤตครั้งนี้มันรุนแรงจนนำไปสู่การคลอดกฎหมาย Sarbanes-Oxley Act หรือ SOX ในปี 2002 เพื่อบังคับให้แยกงานตรวจสอบและงานที่ปรึกษาออกจากกันอย่างเด็ดขาดค่ะ ดังนั้นทั้งหมดนี้บอกอะไรแก่เราครับ แม้แต่บริษัทตรวจสอบบัญชีที่น่าเชื่อถือที่สุด ก็อาจมีจุดบอดเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน ดังนั้นตรรกะความปลอดภัยทางการเงิน และวินัยการคุมหน้าตัก จึงต้องเริ่มจากการกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสม ไม่ฝากชีวิตไว้กับสินทรัพย์เดียว และไม่หลงเชื่อเพียงแค่ตัวเลขบรรทัดสุดท้ายที่ถูกตกแต่งมาอย่างดีครับ ใช่ค่ะ การมีความรู้และวินัยในการตรวจสอบงบกระแสเงินสดด้วยตัวเอง คือกรอกป้องกันที่ดีที่สุดเลยค่ะ ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Tank และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่าน ที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะครับ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้าน ที่ช่วยคับจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัด คัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันครับ ค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนจริงๆค่ะ สำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังวางแผนจัดการหน้าตักลงทุน หรือชื่นชอบการถอดบทเรียนคดีการเงินซับซ้อนแบบนี้ และอยากให้เรากางงบดุลเจาะลึกปัจจัยพื้นฐาน อัตราส่วนความถูกแพง หรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลก หรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ทีมงานรออ่านอยู่ค่ะ หลังจากชำแหละพิมพ์เขียวโกโกงเสกกำไรทิพย์ปะทะถังขยะซ่อนหนี้ของ Enron ไปแล้ว ทุกท่านมองว่าระบบการป้องกันภัยเงินต้นที่ดีที่สุดคือการใช้ความสุขุมคัดกรองงบกระแสเงินสด และค่า PBV ด้วยตัวเอง
ขอบล่างราคาปลอดภัย หรือการเลือกกระจายความเสี่ยงออมยาวในกองทุนดัชนีภาพรวมที่หมุนเวียนต่ำคอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปเลยครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ